วัสดีครับเราได้แสดงจากเรื่อง วอลวาย ต้น คู่จิ้นใหม่พวกเราอีกแล้วนะครับที่ EP 4แล้วนะครับที่บอกไป มารีแคปดีใจกัน ใช่ ที่แล้วบอกว่าโอ้โห EP 4นี้ต้องเดือดแน่นอน เพราะว่าจบด้วยรีโมทร่วง ร่วงไปแล้วแล้วทิ้งปมไว้ด้วยที่ผมบอกไว้ว่าทำไมล่ะน็อตได้เข้าช่องแล้วทำไมถึงร้องไห้ล่ะทำไมล่ะ ทำไมอ่ะเดี๋ยว ไม่ รู้ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเดี๋ยวไปดูด้วยกัน อ๋อ เดี๋ยวไม่ถามผมอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ อยากสิอยาก อยาก รู้ มาก ว่ารีโมทร่วงได้ยังไง โอเคถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ ไปดูกันเลย มันมีแล้วอ่ะ ตื่นเต้นเขาจบเราด้วยมูดแบบนี้มา3 รอบแล้วมัน ในเรื่องเริ่มเข้มข้นแล้วไง เข้มข้นมากอะ สุดท้ายแล้วไง คือแบบเขาเถียงอะไรกันขนาดนั้นด้วย แล้วผมว่าเมื่อกี้แค่เบรกเดียวนะไดนามิกของกราฟในเส้น มัน เรื่อง เป็นยังไง คื คุณบอ แบ สมันเป็นยังไง มันแบบ มันมีหลายอารมณ์ใช่ไหม ทำอะไรไปอ่ะ ตอนส่งให้ ไปอ่ะ ส่งให้แล้วตกใจเลยโอ้เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ โอเคผมก็โลกอ่ะจำก็ได้ผมชอบ โอเคโอเค เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง แต่เมื่อกี้ถ้าเอาความรู้สึกผม มีซีนที่ชอบไหมมีซีนที่ชอบไหม ผมอะชอบซีนใหญ่ทุกคนอาจจะงงว่าซีนใหญ่คืออะไรครับสำหรับคุณอาจจะไม่รู้ว่านั่นคือซีนใหญ่แต่สำหรับผมมันคือณวันที่ถ่ายมันคือซีนใหญ่ช็อตที่ปั้นแบบเดินมาแล้วแบบมีการเล่นกับพี่ต่ายใช่ไหมตอนนั้นเรามีกัน4 คน ใช่ ไม่มีคุณออกไปก่อนก็ได้นะ ผมยืนดูอยู่หลังมอนิเตอร์ ผมยืนแบบโอ้โห เอาคุณอัปเกรดเราเป็นผู้กำกับแล้วเหรอ ยืนเชียร์ให้กำลัง อ๋อ ใจ ยืนเชียร์ให้กำลังใจ ให้กำลังใจปั้น เขาไม่ได้ให้คุณเขาให้ผม เบะ เบะแล้วเบะแรงแล้ว อันนี้เพื่อความบันเทิงครับเพื่อความบันเทิงโอเคคือย้อนกลับมาก่อนก็คือ ใหญ่ คือซีนนั้นอ่ะคือตอนที่เล่นอ่ะคือทุกอย่างมันเตรียมตัวกันเยอะมากเพราะว่าแบบพี่เขาก็แบบไม่สามารถตั้งกล้องเฉยๆได้เพราะทุกอย่างเป็นแฮนด์เฮลก็คือแบบต้องเอากล้องแล้วก็เดินทุกอย่างแบบเดินหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบแล้วมันเป็นลองเทคแล้วแบบมันไม่สามารถคัดได้แบบสั้นๆ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบโดยรวมอ่ะแล้ววันนั้นคือเราก็จะเห็นภาพปั้นที่ปั้นเดินมาแบบไม่ไหวแล้วกูระเบิดอารมณ์แล้วพี่ต่ายคือเก่งมากเขาก็สามารถที่จะแบบแฮนเดิลเราคือพี่ต่ายน่ารักมากพี่ต่ายบอกว่าปั้นมาเลยปั้นระเบิดอารมณ์ใส่พี่เลย ให้อารมณ์มันถึงแล้วเดี๋ยวเขาจะเล่นตามมันไป ใช่ แล้วคือทุกอย่างมันออกมาดีอ่ะแบบคือเหมือนเราคือณวันนั้นคือเราในซีนนะคือเราก็เชื่อไปอย่างนั้นจริงๆว่าแบบ ซีนนั้นสนุกมาก เฮ้ยมันแบบ จริง มันเกิดอย่างนั้นขึ้นอ่ะอย่างฟาโรห์คุณก็มีออบเจกตีของคุณอ่ะว่าคุณแบบเอ้ยจะทำอะไร คุณก็แบบมีเป้าหมายของคุณผมก็มีเป้าหมายของผม ใช่ คือในช็อตนั้นคือผมก็แบบเอาตรงในเรื่องคือผมก็รักคุณถูกไหมผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยปั้นเป็นอะไรหรือเปล่าแบบเราก็แบบพูดอะไรไม่ได้คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เราก็รู้ว่าพี่คุณก็อาจจะทำไม่ถูก หรือไม่ก็ปั้นก็อาจจะแบบ มันกลายเป็นว่าทุกตัวละครมีความต้องการแตกต่างกันไป ใช่ แล้วแอคชั่นที่เขาแสดงออกมาการแสดงออกก็ยิ่งแตกต่างกันไป ใช่ เห็นเลยว่าฟาโรห์เป็นยังไงบ้างใน ถูก จังหวะนั้น มันเหมือนว่าซีนนั้นทุกคนอยู่ด้วยกันจริงมันมีเหตุการณ์ที่ทำร่วมกันอยู่เหตุการณ์หลักแต่ว่าการแสดงออกแต่ละคนเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นตัวฟาโรห์เหมือนกันเขาจะยิ้มเยาะอยู่ข้างหลังเหมือนแบบตัวฟาโรห์ก็จะมี คาแรคเตอร์ objective ของเขาที่เขาต้องการตัว 2 ก็จะมีแบบหนึ่งตัวพี่ต่ายที่เล่นเป็นพี่ครูก็จะเป็นแบบหนึ่งตัวปั้นก็แบบหนึ่งซึ่ง4อย่างที่มันแตกต่างกันแต่มันมาอยู่ในจุดรวมเดียวกัน ซึ่งเป็นซีนที่ผมว่ามันมีดีเทลที่ดีมากใช่ ผมแบบ รู้สึกขอบคุณพี่ต่ายเหมือนกันวันนั้น ใช่ ที่ทำให้พวกเราดูดีขึ้นขนาดนี้บอกเลย เพราะตอนแรกกังวลเพราะตอนแรกพอจะรู้ว่าเข้ากับซีนกับพี่ต่ายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ใช่ พี่ต่าย เขา อะ เก่งอ่ะ แล้วจริงๆคิวนั้นที่เราถ่ายเป็นคิวแรกที่เราเจอกับพี่ต่ายด้วย ใช่ มันเลยยิ่งเพิ่มความเกรงแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าพี่ต่ายเขาเก่งมากจริงๆเขาเดินมา บอกพวกเราก่อนเขาซีนแค่บอกว่าใส่มาเลย แล้วเรารับรู้ได้อยู่แล้วเราไว้ ใส่มาเลยเดี๋ยวคัดปุ๊บเจอกันเนี่ย ไม่มี ไม่มี คือเขารู้ว่าพอเราเข้าสวมบทบาทตัวละครแล้วคือมันต้องไป100%เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดแล้วที่สำคัญผมรู้สึกว่าคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ผู้กำกับเราจะได้เห็นการแฮนเดิลที่เดินนะคือเราต้องมีการวางบล็อกกิ้งอย่างที่เห็นเลยว่าเราถ่ายลองเทคด้วยการเข้าน้ำการออกห้องน้ำหรือการเดินออกมาจังหวะฟาโรห์เข้าอีกอะทุกคนมัน ต้องเป๊ะ มันเป็น4คนอะและจังหวะทุกคนมันต้องพร้อมกัน ใช่ หมด เห็นด้วย ผม ชอบฉากที่คุณแบบผลักพี่ต่าย คืออันนั้นคือแบบก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเห็น ไปถึ ภาง พ ขั้นนั้น แต่คือพอมันทำออกมาแล้วมันพี่ต่ายก็บอกพอหลังจบพี่ต่ายก็บอกว่าเอ้ยแบบดีแบบปั้นแบบส่งอารมณ์มา แล้วมันก็ทำให้พอผลักปุ๊บทุกคนมันแบบอารมณ์มันแบบ มันมา เป็นอีกซีนหนึ่งของผมเหมือนกันที่รู้สึก ประทับใจ มากๆ หนึ่ง รู้สึกว่า ในซีนนั้น ดีใจ แล้วของพวกคุณ ของเราบ้าง เป็น เรา ยัง บ้าง ไงบ้าง
ของเราโอ้โหนี่ก็คือชอบซีนที่ต่อเนื่องมาจากตอนจบตอนที่ 3 มากอย่างที่บอกไปว่าคำตอบทุกอย่างอยู่ในซีนนั้น ซึ่งทุกคนได้ฟังหมดแล้วจริงๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากนะสำหรับนักแสดงคือต้องชมน้องเซ้งด้วยเพราะว่าเวลาโอ้โหคือต้องชมจริงๆเพราะว่าเรารู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเงี้ยแล้วต้องแบบไม่ให้รู้ก่อนแล้วแบบมันเป็นการที่ไม่ให้รู้ก่อนที่แบบมันพีกอะมันเลยแบบว่าของเรื่องที่แบบใช่แล้วแบบรู้ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวว่าน็อตได้แล้วก็ที่เป็นมากกว่านั้นก็คือฟาโรที่เข้ามามันก็เลยทำให้ตอบไปตอนเบรก4ของ EP 3ว่าทำไมปั้นถึงแบบมากขนาดนั้นเพราะว่ามีฟาโรด้วยเพราะว่าฟาโรเป็นคนที่แบบอยู่ในบ้านที่จะคอยแบบมันใช่ด้วยและตัวปั้นเองก็คิดว่ายังไงก็ต้องถ้ามีคนได้เข้ายังไงต้องเป็นปั้นใช่แล้วคือประติดประต่อทุกๆอย่างแล้วคือที่คุยแทนที่จะต้องเป็นปั้นได้ทำไมกลายเป็นฟาโรได้มันเลยยิ่งแบบคุยกับตัวผู้จัดเองแล้วด้วยใช่เดี๋ยวเซ็นสัญญาแล้วนะเลยมีจังหวะที่ปั้นจะออกจากบ้านแล้วบอกว่ามันไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวเราก็ได้เซ็นสัญญากับใช่แบบมันเลยแบบพังหมดทุกอย่างเลยต้องแบบชมน้องเซ็งสุดยอดแต่จริงผมบอกเลยว่าถ้าไม่ได้พาร์ทเนอร์นี่ก็ออกมายากเหมือนกันถ้าไม่ได้พาร์ทเนอร์คนนี้ก็ไปกันมาก็จริงๆอย่างที่ผมบอกแล้ววันนั้นอ่ะใช่วันนั้นคิวแรกของวอลบายของวอลบายเลยคิวแรกเลยแต่ซีนนั้นเป็นอีกซีนที่พี่บิลลี่บอกเป็นซีนที่ประทับใจผมมากที่สุดเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เห็นว่ามันคือการพังแล้วมันมีหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกมากๆจริงๆแล้วผมรู้สึกว่านั่นแหละครับผู้แสดงของผมเขาเล่นดีเขาส่งมาให้เราชิลแล้วเราสบายมากพอเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเรารับรู้เลยเรารู้สึกถึงคนหนึ่งที่เขามีความต้องการเป็นสิ่งเดียวที่เขาทุ่มเทตลอดระยะเวลาหลายปีของเขาเพื่อความฝันแค่เนี้ยคือความไว้ใจมันเพิ่งเกิดขึ้นทุกอย่างกว่าเขาจะได้ลดกำแพงเขาจะได้ความไว้ใจนี้มามันเพิ่งแบบฟูลฟิลแล้วกันว่ายังไม่ทันได้แบบเต็มเลยมันโดนเบรกหมดทุกอย่างเลยคนที่เราเชื่อใจหักหลังเราซะเฉยเลยก็เลยอย่างที่เห็นว่าปั้นขอแค่ออกไปจากซิทูเอชันตรงนี้ก็พอแต่น็อตคือไม่รู้เรื่องตื่นมายังไม่รู้เรื่องปั้นได้เข้าช่องดีไหมคือแบบว่าเราเข้าช่องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปั้นก็บอกเหตุผลเลยว่าความจริงแล้วมันเป็นยังไงใช่มันไม่มีทางมันไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นปั้นเริ่มไม่โอเคแล้วเริ่มไม่มีสติแล้วแค่แบบพยายามแบบให้เขากลับมาให้ดีแต่ว่าแรงมากจนจุดไม่อยู่แล้วผมก็เห็นเบรกต่อไปตัวอย่างเบรกต่อไปผมเห็นมีฉากที่เดือดกว่านี้เบรกต่อไปคือซีนที่ผมกับเซ้งบอกว่าเป็นซีนที่ชอบที่สุดใช่หลังจากที่จบเบรก1เมื่อกี้นี้ไปคือน็อตขอเคลียร์น็อตลากกลับไปเพราะว่ารู้ว่าคนอย่างปั้นคุยปกติตรงนั้นไม่ได้ต้องพาไปคุยที่ห้องส่วนตัวอยากเห็นแล้วว่าเขาไปเคลียร์อะไรกันไปครับไปดูเบรก2กันเลยเบรก2ตึงสุดทำไม EP นี้มันช่างตะลึงเหลือเกินไปเขาจงใจดึงเราลงไปเรื่อยๆดึงลงไปเรื่อยๆให้เจ้าตัวเขาพูดดีกว่าให้ตัวคุณนะฮะอยากฟังฮะผมเหรอใช่ครับผมชอบมากเลยครับชอบทุกซีนเลยทุกซีนเลยรวมถึงชอบคนที่เล่นด้วยครับผมซีนเก่งมากทุกคนจะได้เห็นแล้วซีนที่พวกเราบอกว่าพวกเราชอบใช่ครับแต่ซีนบนโซฟาที่เราบอกว่าซีนเกี่ยวกับน็อตตัวนึงจริงๆอยากให้ทุกคนสมัครแล้วไปดูจริงๆเพราะว่ามันสำคัญจริงมันอยู่ใน Director Cut เวลา 3 ทุ่ม Director Cut 3 ทุ่มของ ASP ครับผมซึ่งถ้าใครสมัครเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆซึ่งซีนเนี้ยมันแบบการยอมรับใช่ไหมคือการยอมรับเหมือนว่าแบบปั้นคิดในส่วนของปั้นคือคิดไม่ดีกับน็อตไปแล้วสิ่งที่ปั้นพูดมามันคือสิ่งที่เราทำเราคือทำจากใจหมดเลยเว้ยปั้นพูดแรงมากใช่เราทำจากใจมาตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าแบบเราอยากดูแลมึงทำทุกอย่างคือทุกคนก็เห็นไดอะล็อกน็อตพูดมาตลอดว่าทำทุกอย่างจะมาจากตัวหมวดอะไรเงี้ยแล้วกันเป็นว่าปั้นคิดล้าไปถึงขั้นแบบโมเมนต์ดีๆที่เคยทำด้วยกันมามันไม่เหลือแล้วมันเลยกลายเป็นว่าทำเพราะสื่อทำเพราะนี่อยากดูแลอยากนู่นนี่มันเลยกลายเป็นว่าแล้วสุดท้ายคือแรงตรงที่ใช้ประโยชน์จากเราน็อตตัวนี้ไม่สำคัญแล้วก็ไม่มีประโยชน์ก็นี่ก็เลยแบบว่าตัวน็อตก็พังเหมือนกันเพราะว่าเอาใจว่าที่เราทำมาทุกอย่างเนี้ยเขาหลอกใช้เราหรืออะไรเงี้ยเราต้องบอกว่าซีนเนี้ยเล่นไว้2แบบใช่พี่บิลลี่คืออันแรกคือเราตีความไปว่าไม่ร้องเพราะว่าตัวน็อตมันจะไม่อ่อนแอให้ตัวปั้นเห็นแล้วไม่อยากให้เห็นความพังด้วยใช่แล้วแต่ปุ๊บเราก็มาร้องข้างหลังใช่ผมเห็นซีนแรกที่พี่บิลลี่ถ่าย
เราถ่ายกันแบบนี้เลยแล้วพี่บิลลี่เดินออกจากกล้องไปปุ๊บพี่บิลลี่โฮอยู่ด้านหลังซึ่งเราออกไปแล้วผมยังจำความรู้สึกนั้นได้ที่แบบพี่ร้องอยู่ข้างนอกแล้วแบบแล้วพี่ก็บอกว่าพี่ดีเฟนต์แทนตัวละครแล้วแบบตัวละครมันไม่น่าจะร้องอะไรนะผมก็เห็นการคุยกันจนมันออกมาเป็นอีกซีนหนึ่งที่แบบแล้วพี่จีก็เห็นพี่จีบอกถ้าเราปล่อยออกมามันจะสื่อความหมายได้อีกอย่างหนึ่งและดีขึ้นด้วยใช่ก็เลยว่าเป็นอันที่ใช้ก็คืออันที่ปล่อยออกมาใช่อันที่แบบเพราะเราแค่ตอนนั้นคิดว่าเราแค่ไม่คิดว่าน็อตจะแบบปล่อยตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่จริงเป็นโมเมนต์ที่ดีมากแล้วก็รู้สึกดีนะเพราะว่าเหมือนว่าแบบเราแชร์การรวมทั้งนักแสดงด้วยกันเองใช่ผมว่าพี่บิลลี่แล้วได้แชร์กับพี่ชีวินใช่ว่าแบบเป็นแบบนี้มันดีกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วก็เราคิดว่าแบบสามารถตีความไปแบบนี้ก็เป็นโมเมนต์ที่ผมชอบมากเพราะว่าเราได้แชร์กันจริงๆว่าแบบไหนมาแชร์กันตรงกลางว่าแบบไหนดีที่สุดเงี้ยพี่ชีวินเขาเป็นคนเปิดด้วยทำแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่ลองแชร์กันมาแล้วสุดท้ายเราก็ไปเจอกันข้างในพี่ชีวินเขาจะแบบว่าให้เราเล่นมาเลยถ้าจะลดจะปรับอะไรเงี้ยคือเหมือนว่าเขาเปิดรับให้พวกเราได้ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วเราตีความมาอะไรใช่ครับขอบคุณพี่ชีวินมากครับแต่ว่าอย่างที่พี่บิลลี่บอกตัวละครใช่ไหมที่พี่บอกว่าตัวน็อตเองอ่ะที่รู้สึกพังอ่ะคือตอนนั้นอ่ะตัวปั้นเองก็คือแบบเราก็รู้สึกได้เลยเหมือนกันว่าที่เขาใส่กับน็อตไปขนาดนั้นอ่ะมันคือการขาดสติของปั้นที่เขาไปที่บ้านเขาโวยวายไปก็ไม่มีใครฟังเขาสักคนเลยอ่ะมีแต่คนที่แบบไปอย่ามาระเบิดลงนี้แม้กระทั่งฟาโรห์พี่คุณเองเราก็รู้สึกว่าซีนนี้มันก็เลยเป็นอีกอันนึงที่มันไม่ได้ใช้สติหรือใช้ความคิดในการพูดออกไปขอแค่ระบายออกไปสิ่งที่ตัวเองเจอขอให้คุณได้รู้สึกเหมือนที่ฉันรู้สึกสักหน่อยก็ดีมันเลยออกมาเป็นแบบนี้แหละแอบปากไม่ตรงกับใจนิดนึงใช่เพราะว่ามันถึงได้ไม่กล้าร้องให้น็อตเห็นตัวป้าเลยไม่กล้าร้องให้น็อตเห็นมันพูด แล้วมาเป็นจังหวะนั้นแล้วน็อตก็เลยรับว่าแบบโอ้โหมันเฉยชาเฉยชาไม่รีแอคไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยใช่เจ็บปะอารมณ์น็อตตอนเล่นที่ได้ฟังแบบนั้นเจ็บปะเจ็บมากเหมือนว่าแบบเราไว้ใจใครสักคนมากๆอยู่ด้วยกันตลอดแล้วอยู่ดีมันรู้ว่าแบบเขาหลอกใช้เราวันหนึ่งเราไม่มีประโยชน์กับเขาแล้วอะไปไหนก็ไปเป็นหมูเป็นหมาอย่างเงี้ยแต่ผมชอบอีกซีนนึงซีนหนึ่งของคุณปั้นนะผมรู้สึกว่าช็อตที่เขาแบบถึงแม้ว่าเขาจะพังแค่ไหนแต่วันหนึ่งคุณต้องไปทำงานคือคุณก็มีการจัดการตัวเองคุณจะเมาคุณจะเมาคุณจะไม่ไหวแล้วอ่ะแต่สุดท้ายก็แบบคุณก็ไปหาเสื้อผ้าของคุณมาใส่จนได้แล้วคุณก็แต่งหน้าทำผมอะไรให้มันดูดีแล้วสุดท้ายคุณก็ไปกองต่อซึ่งตรงเนี้ยมันแสดงออกถึงว่าแบบความรับผิดชอบพาร์ทส่วนตัวกับพาร์ทการทำงานที่เราต้องแบ่งกันชัดอีกเวลาปั้นทำงานนี่ก็ยังถือว่าเป็นโปรเฟชชั่นอลแล้วแบบการที่เดินเข้ากองทางที่ข่าวมันแบบออกไปหมดแล้วว่าแบบเฮ้ยปั้นไม่ได้อยู่กับคูณแล้วนะปั้นมีข่าวนู่นนี่นั่นซึ่งปั้นก็เดินไปในกองเพราะว่าในกองทุกคนแล้วก็รู้เพราะว่าปั้นอยากจะเข้าช่องมากแค่ไหนทำกับคุณทายอะไรเงี้ยมาคือปั้นต้องแบบแข็งแกร่งระดับหนึ่งนะเข้าไปในกองแล้วแบบอย่างนั้นได้ผมชื่นชมมากกว่าตอนที่แบบบอกคุณบอกว่านี่คือคิวแรกที่เกิดขึ้นในการถ่ายทำแล้วก็พวกคุณจะไม่ได้เล่นซีนใน3 EP แรกมาก่อนเลยแต่ว่าปั้งคิวแรกคุณต้องใส่อารมณ์ใน EP 4เลยซึ่งมันค่อนข้างเป็น EP ที่พีคมากเป็น EP ที่อารมณ์ทุกอย่างมันถูกกดทับมาแล้วมันระเบิด EP เนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคิวแรกกับการเล่นซีนเนี่ยแล้วมันเอาอยู่ในฐานะที่เราแบบเราดูเมื่อกี้แล้วมันเอาอยู่มากเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบสุดยอดเลยมันต้องอย่างพี่ชีวินพี่เด่นแล้วก็คุณล่มรวมถึงพี่ทีมงานด้วยจัดไฟทุกอย่างฟิลมันได้แล้วก็พี่ๆเขาก็ให้สมาธิกับพวกเราด้วยนะพี่เขาไม่มีแบบถ่ายทุกคนเงียบแล้วทุกคนจดรอดูไปเขารู้ว่าซีนนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะไม่มีคุยเล่นไม่มีอะไรทุกคนคีปอารมณ์ไปพร้อมๆกับเราเลยอะไรเงี้ยต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานมือปรบมือกับพี่ๆเขาไปเองจริงดูเวอร์ชันที่ไม่ใช่ Director Cut ไปอะไรเงี้ยลองดูเราอยากให้เห็นจริงว่าแบบซีนนี้มันอยู่ใน Director Cut ซึ่งเราอยากให้ทุกคนเห็นจริงจังเบรกต่อไปเราไปเบรกกันต่อไปเบรกต่อไปแล้วครับเตรียมตัวเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณปั้นโดนรถเบรกดาวที่ทิ้งท้ายไว้ว่าอยู่ดีตัวเองที่จะต้องมีถ่ายทั้งวันเหลืออยู่2-3 ซีนเอาแล้วไปหาใครต้องไปคุยกับใครเอาแล้วคนที่คุ้นเคยหรือเปล่าครับพี่ชีวินเหรอครับเอาละครับไปดูเบรก3กันเลยดีกว่าครับไปเลยปาโทรศัพท์เก่งแล้วอ่ะคว้าง2 เครื่องแล้วนะปาโทรศัพท์เก่งนะเนี่ยรู้สึกว่าหลังจบเรื่องนี้ค่าตัวหมดแล้วนะค่าตัวหมดแล้วเมื่อกี้พี่บอยเขาบอกไว้ผู้กำกับเรื่องนี้รวยเขาไปทิ้งระเบิดไว้ที่กองอันสุดท้ายเลยอ่ะน้องปั้นอ่ะโอ้โหอย่าเรียกว่าระเบิดเรียกว่านิวเคลียร์
ระเบิดเล็กไปโอ้โหเรียกว่าสร้างศัตรูไว้กับรอบทิศเลยนะในกองอ่ะ ผมชอบอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันเพราะว่า หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะซีนที่คุณพัทกับปั้นทะเลาะกันอ่ะตัวแสดงจริงในชีวิตจริงอ่ะมันคือพี่เชนกับซีนที่ต้องไปเล่นและสองคนเนี่ยคือผู้จัดการกันจริงๆเนี่ยก็คือผู้จัดการของเราเนี่ย ผู้จัดการจริงๆ ใช่ก็เลยแบบว่าตลกแบบว่าแบบฟีลเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นเขาต้องไปฟาดฟันกันในจอแล้วแบบว่าก็แบบเป็นฟีลที่แบบแต่ชอบอย่างคือแบบแอบไปเห็นกล่องส้มในตำนานของพี่คูนี่แหละที่อยู่บนโต๊ะคุณพัทแล้วมันต้องมีเงื่อนงำ ดีเทล นะ เข้ามาเกี่ยว ใช่แล้วก็แบบโอ้โหเห็นปั้นคือแบบไม่พอใจใหญ่เลยนะ หลังจากที่ถูกรถเบรกดาวน์ใช่ไหม ใช่ ถามจริงชีวิตจริงคุณแบบเคยฟาดฟันอย่างงี้กับผู้จัดการ กับคุณพัทนะครับ ไม่ เขาเป็นเด็กที่ ผมว่า ผมเป็นเด็กที่เดิน 1 2 3 4 5 ตามสเต็ปตลอดแล้วบอกเลยว่าพี่เชนครับพี่เชนครับ พี่เชนครับ ครับผม กลับมาเข้าเรื่องดีกว่าชอบซีนไหนบอส ผมชอบซีนต่อมาที่ปั้นโดนรถเบรกดาวน์ ผู้จัดเสร็จ เดินเข้ามาแล้วแบบฟาดทุกอย่าง เปลี่ยนเลย ไม่เอาเลยนะ เออ คือต้องยอมรับว่าจริง ๆ ตอนคู่จิ้นใหม่อะถ้าลองย้อนกลับไปดูอยากให้แบบคนดูทุกคนแบบผู้ชมทุกคนย้อนกลับไปดูเลยในเรื่องของโปสเตอร์เองหรือว่าในส่วนของทีเซอร์เทรลเลอร์นะครับผมมันมีนัยยะซ่อนอยู่ คืออย่างตัวโปสเตอร์เองเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบภาพในกรอบรูปที่ดูมีความสวยงามแบบทุกอย่างแบบดีไปหมดอ่ะแต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะ behind the scene อ่ะข้างหลังอ่ะคือแบบกว่าทุกอย่างมันจะแบบหล่อหลอมมาได้แล้วเกิดภาพนั้นอ่ะมันเกิดการฟาดฟันข้างหลังมามหาศาลเลยซึ่งพูดได้ตรงๆเลยว่าจริงคอนเซ็ปต์มันคือแบบสไตล์แบบหมาจนตรอกซึ่งแบบคุณจะเอายังไงอ่ะคือหลังชนฝาแล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้ข้างหน้าเป็นยังไงก็สู้สุดชีวิตอ่ะ ก็แบบว่าเราเห็นทุกคนเห็นแต่ภาพข้างหน้า เราไม่รู้ว่าข้างหลังเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาเจอเรื่องหนักหนาอะไรมาบ้างอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย แล้วก็รวมถึงช้อยอีกช้อยในการที่ใช้รวมถึงอย่างที่เห็นว่าตัวปั้นเองมันไม่จำเป็นที่จะต้องระเบิดขนาดนั้น แต่ว่าส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าเราอะอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยว่ามันผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง ผม เรา ว่ามันไม่มีจะเสียหรอกมั้ง ใช่ไม่มีเราจะเสียแล้วตอนนี้ ใช่เราได้เห็นเลยว่าตัวปั้นเองต้องผ่านจากคุณลุงข้างบ้านแฟลชแบ็กเองก็ได้บอกมาแล้วหรือรวมถึงสิ่งต่างๆ ที่ต้องแลกตลอดระยะทางเดินที่ตัวเองเดินมาถึงตรงเนี้ยจนวันที่เป้าหมายตัวเองก็หายไปแล้ว คนรอบข้างที่สามารถพูดคุยคนที่เราสบายใจก็ไม่มีแล้วอะ สติก็ไม่มีแล้ว ใช่ น็อตตัวหนึ่งไม่คุยด้วยแล้ว ปั้นปราบ คุยอยู่แล้ว ไม่เหลือเลย ก็คือไม่มีใครเอาแล้วนะคือขนาดคนที่แบบอย่างน็อตคนที่สบายใจ สุดท้าย จับมุก แล้วอะ เลยคือแบบ ใช่ครับ สุดท้ายก็เห็นในเบรกนี้ว่าปั้นคิดว่าถ้าตัวเองได้ไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ทุกคนอยากให้เป็นอ่ะตัวเองจะได้รับความรัก จะได้ทุกคนน่าจะชอบน่าจะรักเรา แต่ว่ากลายเป็นว่ามันไป ทุ ไม่ กอ ถึ ย่าง ง opposite หมดเลย มันกลายเป็นว่าไปไม่ถึงด้วยแล้วไม่มีใคร accept กับตัวเอง ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการกระทำด้วยเหมือนกัน แล้ว เรา ชอยนี้ก็เลยทำให้แบบว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วย ใช่เข้าไป ปั้น ช่วย ได้แล้ว ปั้น เพราะว่าปั้นเลยจุดที่แบบว่าผิดหวังด้วย ใช่ เสียใจด้วย ใช่ เสียใจอะไรหลายๆอย่างมา แล้วเห็นปั้นแบบนี้มันเลยยิ่งแบบมึงทำตัวมึงเองนะ ใช่ มึงทำตัวมึงเองนะ แต่แอบสุดท้ายพอคนมันรักกันนะครับผมอย่างที่เห็นในก่อนที่จะจบเมื่อกี้ที่ปั้นฆ่าตัวตายแล้วเลือกที่จะตัดสินใจว่าโอเคเราขอพอแค่นี้แล้วอะแต่สุดท้ายคนที่เขาไม่คิดว่าจะมาช่วยและรวมถึงคนที่คิดว่าไม่น่าเราด่าเขาไปขนาดนั้นแล้วอะแต่สุดท้ายก็อย่างที่เห็นว่าเขาวิ่งเข้ามาช่วยเราเหมือน วิ่ง เดิ เข้าม มาช่วย แต่อยากรู้แล้วว่า ตอนต่อไป ช่วยไปไหน ช่วยไปไหนช่วยไปทำอะไรจะกลายเป็นว่าทะเลาะกันหนักกว่าเดิมด้วยหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่อย่างที่เห็นเลยว่าปั้นขาดสติมากตอนเนี้ย ใช่ ใครเข้ามาคือขอแค่ระบายอารมณ์ตัวเองออกไปให้หมดก็พอ เครื่องกำลังร้อนอยู่ เครื่องกำลังร้อน ต้องรอดูเบรก4ว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลยไหม ไปเลยพร้อมแล้ว ไปค้างคาเลย ไป ไปดูเบรก4กันเลยครับ ไป จบไปแล้วกับ EP 4 นะครับ ทำไมมันช่างรุนแรงขนาดนี้อะคุณอะดูรุนแรงเหมือนกันนะคุณดูรุนแรงเหมือนกันนะ บอกเลยว่าฟาโร ยังไง ห์ ฮะ รอวันนี้มานานแล้ว ใช่ ขอบคุณปั้นธนมินที่ผลักดันฟาโรห์ ให้แปรงฟันสะอาดทุกคืนกินผักก่อนนอน ใช่ อ่ะซีนนั้นเออ ชบมากซีนนั้นคือแบบมันเป็นความรู้สึกของตัวละครที่รอมาตลอดแหละไอตัวฟาโรห์มันรอวันนี้แหละที่แบบปั้นในที่สุดจุดที่มึงอยู่อ่ะกลายเป็นจุดที่กูอยู่แทนแล้วแต่มึงอยู่จุดไหนนะอะไร โอ้ ฟาโรห์มันสะใจแหละ เจ็บไปทำไมพี่เห็นพูดแล้วผมก็เจ็บ ฟาโรห์ โอ้เว้ยแต่ซีนนั้นอะจะเห็นว่าถึงแม้ว่าเขาจะทะเลาะกันอะแต่ฟาโรห์อะเขายังคีปความแบบ ใช่เขายัง เอเวอร์เมนต์อยู่นะ เป็นซูเปอร์สตาร์ อ๋ออุ้ย เขาถึงบอกไงไว้มาอยู่จุดเดียวกันถึงจะเข้า แต่ว่าซีนนั้นก็คือปั้นอะไม่เหลืออะไรแล้ว ถ้าใครตามปั้นมาตั้งแต่ตอน EP 1นะเขาจะไม่มีทางอย่างนี้แน่นอน 0% แน่นอน แต่นี่คือแบบหมาจนตอกแล้วอะไม่เหลือแล้วอะ กลับไปเหมือนในกองเลยอะที่พอไม่โอเคแล้วมันจนต่อก็กลายเป็นว่าระเบิดอารมณ์ใส่หน้าตรงนั้นเลยอะแล้วอันนี้ก็
นั่นแหละครับผมยังต้องขอบคุณแบบพี่เฮงที่เข้าเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยว่าจังหวะ จริง กระชากคอเสื้อหรือจังหวะบีบ คือความไว้ใจ อันนั้นบีบจริงๆเพราะว่าได้โอกาสแล้ว อ๋อคือความแค้นส่วนตัวเหรอ คัดเสร็จคอแดงเลยเจ๊กดอะไรกูไม่ได้ ทุกคนลอยมือ โอ้มันโกรธมาก แดงตรงนี้หมดเลย แต่แบบ สนุกสนุก แต่ฟาโลเก่งมากเลยนะ เพราะว่าปั้นอ่ะเขาเตรียมแผนมา แล้วกันว่าสามารถทำให้ปั้นระเบิดขึ้นไปอีก ปั้นเองที่แพ้เองด้วยซ้ำนะที่เตรียมป้ายมา ฟาโรห์ตั้งใจแบบโมโหเลย แล้วแบบมีซูเปอร์ฮีโร่คนแบบ ผมชอบมาก ฟุตบอลเลย หัวสั้น ผมชอบพี่ตายมาก แต่ผมไม่ชมเขาคุณหรอก สองอยู่ เดี๋ยวแม่ไปทางเขาเดี๋ยวแม่ไปทางเขาคุณชอบพี่ต่าย ผมไม่มีทางเข้าข้างคุณหรอก ผมเห็นคุณแบบรักกันทุก EP แล้วผมแบบ ทำอะไร ผมเห็นสายตาที่คุณชอบมองให้เขาผมก็แบบ ยูรี่ส่งแขกรับเชิญแล้วเดี๋ยวเรา อะไรคุณสองไงเขาว่าคุณสองเขาหวังดีกับป้านไงอยู่ฝั่งป้าน แต่เรื่องเขาเป็น แต่พอดีนอกเรื่องผมก็แบบว่าเชียร์พี่ตายอยู่เลย ใช่แต่พี่ต่ายจริงๆช็อตยกขาที่ทุกคนเห็นอ่ะสุดมากคือทุกคนแบบนั่ง ผม ลุ้น กล้ กั อง น ด้วยกล้องดีผมกล้อง ย ดี ก มาก ขาวิ่งแล้วนี่ต้องวิ่งแบบเซ็งอ่ะ แต่ที่เมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าได้เข้าคู่กับพี่เฮงด้วยพอมันสนิทพอมันบอกว่าแผลเต็มร้อยอะไรเงี้ยมันก็รุยมันก็ลื่นงานใช่ครับ แต่ว่าซีนที่เราชอบใช่ไหม หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ชมกันเลย ไม่ได้ เก่งแค่นั้น ไม่ได้ชื่อบิลลี่ก็ไม่ได้ชื่อบิลลี่ไม่ได้ชื่อบิลลี่ ตาย ไว้ไม่เปลี่ยนต้องบอกว่าไว้ไม่เปลี่ยนชื่อบิลลี่ก่อนแล้วค่อยมาคุย แต่ผมชอบซีนบนเตียงเพราะว่ามันเหมือนความเชื่อใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งของตัวปั้นที่มีกับน็อตอะเพราะว่ามันเป็นหลังจากที่ตัวน็อตไปดึงปั้นออกมาจากการฆ่าตัวตายบนรถ ที่รู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว จนมันสะท้อนไปถึงให้เห็นถึงตอนที่ตัวน็อตอะตัวที่น็อตบอกว่าเราจะไม่ไปเซ็นสัญญาเข้าช่องแล้วเราจะยกเลิกซึ่งปั้นแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น็อตไม่ได้กำหนดเองอะมันถูกกาหนดไว้แล้วว่าคุณต้องเข้าช่องนะ ซึ่งแม้ว่าคุณจะไปยกเลิกสัญญา เราก็ไม่ได้เข้าช่องอีกอยู่ดี ตัวปั้นก็เลยแค่นึกแค่ว่าแล้วเราจะไปพังความฝันของคุณทำไมทั้งที่คุณก็คอยรับฟังเรามาตลอดมันกลายเป็นการเปิดใจให้แทบจะ100%แล้วสำหรับตัวปั้นนะตอนนั้นนะครั คื บ อน็อตก็รู้สึกผิดจริงๆนะที่บอกว่าไปแบบไปแย่งความฝันอะไรเงี้ยก็คือน็อตก็ไม่ได้น็อตไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าแบบว่าปั้นจะอะไรขนาดนี้อะ แล้ ไร ว เงี้ย ปั้นรับรู้ได้เลยว่า ความจริงใจ ถ้าเป็นคนหนึ่งที่จะได้เข้าช่องอ่ะใครบ้างล่ะจะยอมตัดโอกาสตัวเองเพื่อคนเนี้ยแต่สำหรับปั้นปั้นรับรู้ได้เลยว่าน็อตมันพูดมาเพราะว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่สบายใจที่เราไปช่องอ่ะเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เพื่อคุณก็ได้นะ แต่ตอนจบน็อตเขาไปสร้างเรื่องไว้แล้วทุกคน ต้องกราบขออภัยในที่นี้ด้วย ยังรอยสัก รอยสักไงรอยสักเพราะว่า แต่ยังไม่ได้บอกว่า ไม่ อะไร ก็คือผมจะบอกว่า พูดดีๆนะ ไม่คือต้องบอกคืออย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่าตัวละครน้องนะครับเป็นตัวละครเพย์บอยซึ่งจนเขาได้มาเจอปั้นคือเขาเลือกที่จะหยุดอยู่ที่ปั้นเพราะว่าเขารู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่จะทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นเบนเตอร์แมนอะไรเงี้ยในการทำงานหลายๆอย่างใช่เราก็เลยเลือกที่จะหยุดที่เขาแล้ว ก็ ก็ เรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดมันคือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ใช่มันเป็น ก่อหา เรื่องราวในอดีตที่มันส่งผลมากับปัจจุบัน มันยังตามมาติด ขอให้หนูปลอดภัยนะรู้ ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรต่อขึ้นนะครับ แน่ ใช่ครับช็อกทุกคนช็อก ทุกคนครับ มอบอ่ะ เก็บไปเช็คไว้ อย่ามาเผา น้ำมันกับแกนลอนไว้ อย่ามาเผาบ้านผมนะครับมันเป็นเป็นตัวหลักของตัวละคร ใช่แล้ว เพย์บอยก็เป็นเพย์บอย อันนี้ก็รีแคปดีใจสำหรับ สนุก EP มาก 4 EP ก็เรียกว่า ใช่ EP นี้ค่อนข้างเข้มข้นมากหินหลาย ๆ อย่างก็แบบได้เฉลยออกมาแล้ว แล้วก็ได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวนั้นกับตัวปั้นเองที่เริ่มแบบก็เริ่มเปิดใจกันมากขึ้นในก่อนหน้านี้ที่ทะเลาะรวมถึงฟาโรห์ที่ตอนแรกดูเหมือนแบบไม่มีอะไรก็ไล่กันนะครับ เขามีมาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว สมกับชื่อ War of Bile ไหมฮะ สงครามของจริงทุกคน และคือตัวอย่างตอนต่อไปคือสงครามเกิดขึ้นแล้วนะ จะเห็นว่าแบบปั้นเขาทำอะไรนะมีแบบเอกสารโชว์นู่นโชว์นี่มี เปิ แบ ด บ โปงอะไรหรือเปล่า เปิดโปง2นั่นเอง อ่ะ ผมมีอะไรให้เปิด โอเคแล้วเดี๋ยวเราฝากที่หน้าไว้ด้วยนะฮะเอาเดี๋ยวนะ ได้ทิ้ง จบไปแล้วครับ ครับผม กับ EP 4 วีคหน้า EP ไฟนอลแล้วครับทุกคน Yeah ใครอยากติดตามได้ที่ไหนฮะ ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 ถึง 4 เนาะสามารถดูย้อนหลังกันได้ที่ ASP นะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยเรามีฉายกันแบบ Director Cut กันด้วย แต่ว่าแบบปกติก็มีซึ่งอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปดูแบบ Director Cut จริงๆ เพราะว่าอย่างที่เราได้เล่าไปแม้กระทั่งใน EP ที่แล้วของ Recap ดีใจว่ามันมีซีนสำคัญและซีนที่มันแบบตาตึงใจของเรามากๆอยากให้ทุกคนไปแบบดูในแบบ Director Cut ที่ ASP นะครับผม คือ EP หน้าเนี่ยเรานอกจากที่จะชมกันผ่านทาง ASP แล้วยังไง เรายังมีดูพร้อมกันที่โรงภาพยนตร์ด้วย ใช่ครับผม อ่า ซึ่งทุกคนน่าจะได้เห็นประกาศจากทางบ้านไปแล้วด้วยใช่ไหมฮะ อุ้ยเป็นโมเมนต์ที่อยาก
ไปดูพร้อมๆกันคิดถึงเพราะว่าเราจะโอ้โห อยากให้มาดูกันเยอะๆอยากให้มาดูกันเยอะๆมาร่วม แล้ว EP 5ผมบอกเลยว่าจะต้องแบบเฮ้ยปั้นเฮ้ย ปั๊บ น็อตเฮ้ยโตโลต้องมีเสียงนี้ออกมาแน่นอน ฝาก EP 5เอพิโซดไฟนอลของพวกเราด้วยนะครับรอเจอ EP ไฟนอลวีคหน้านะครับทุกคน ผมแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยนะครับอยู่ข้างล่างนี้เลยเราได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆจากทาง Copy A แล้วก็ซีรีส์ดีรีแคปดีใจ EP 5 ของเราว่าเราจะมีกิมมิกอะไรมาให้ทุกคนได้ค้นหากันอีกนะครับผม ครับผมเจอกันที่โรงภาพยนตร์นะครับผม เย้ บ๊ายบายที่ชอบทำหน้านี่ไม่ใช่อะไรเพราะกำลังเขินรอยยิ้มขึ้นอยู่ ไม่ต้องทำแล้วตาเบลอเปลี่ยนเป็นจ้องเธอมันจะเบลอหรือเปล่า แค่เธอยักคิ้ว ต้นนิ้วก็แค่ถั่วงอก ที่เช้าหวยที่ได้กินเธอ